การฮูกลมคนที่กระทำความผิดและคนที่ละหลวมในเรื่องของหลักการศาสนาเราจะให้คุณลักษณะแก่พวกเขาอย่างไรก็ถือเป็นประเด็นที่มันสืบเนื่องจากอะไรประเด็นในเรื่องของความหวังและก็ความกลัวประเด็นในเรื่องของหลักฐานที่เป็นการสำทับและการสัญญาเมื่อคนที่ละหลวมในหลักการศาสนากับคนที่เคร่งครัดในหลักการศาสนามองคนที่ละหลวมในหลักการศาสนาเนี่ยเขาให้ชื่อว่าอย่างไรอย่างเช่นคนที่กระทำบาปใหญ่ตกศาสนาไหมหรือว่ากาเฟรไหมหรือว่ายังไม่ได้ตกศาสนาประเด็นเหล่านี้ถือว่าเป็นประเด็นที่สำคัญเช่นเดียวกันพี่น้องผู้ที่มีอิมานเพราะแนวทางอัลซุนนะฮ์วัลญะมาอะฮ์อยู่สายกลางในประเด็นเหล่านี้ไม่ว่าคนที่หย่อนยานในเรื่องหลักการศาสนาก็มีชื่อของมันชื่อนี้มันอยู่ในหลักการศาสนาแต่เราจะทำยังไงพี่น้องผู้ที่มีอิมานให้อยู่ในความสมดุลแนวทางอัลซุนนะฮ์วัลญะมาอะฮ์ก็อินชาอัลลอฮ์ในคราวหน้าเราก็จะมาพูดถึงในประเด็นเหล่านี้ก็ขอปิดท้ายด้วยกับวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์